สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำว่าเล่มไหนเป็นยังไงเล่มโปรดคือเล่มไหนเล่มที่ชอบที่สุดเลยจะเป็นลูกนี้นะครับจะแนะนำหนังสือไปเลยร้านหนังสือผมไม่รู้มีกี่เล่มตอนนั้นอ่ะ48เล่มหนักมากอ่ะนี่มีลายเส้นด้วยเล่มนี้ครับขโมยมาหยิบได้ตลอดในห้องน้ำอะไรอย่างงี้ก็มีไปดูในห้องน้ำไหมไม่เป็นไร ซูชิที่อร่อยที่สุดไม่มีฟลุกหากเกิดจากการใส่ใจถวายชีวิตลงไปในนั้นบางทีอ่านไปปุ๊บน้ำตาจะไหลแล้วแบบจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแลนด์มาร์ค